ลักษณะเหมือนกบอะแม่ครับเขาจะไปไหนไม่ลงน้องขอจะตั้งกล้องนี้ครับโอเคเราจะดูว่ามันจะเห็นกว่านะครับเราใช้ตะเกียงนี้นะครับน้องขอเข้ามาในนี้นะครับดูกระจกได้ด้วยมาให้น้องขอส่องดูมันหยุดแล้วแม่เขาหยุดแล้วมันขึ้นข้างบนนี่นะดูกระเจียงสีดูแม่เขาจะไปไหนเรื่องนิทานเจ้าชายกบเขามีแฟนเป็นกบด้วยนะแม่